มอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก่อนนะครับได้ไปตัดไม้ไผ่มาน่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูนะครับตอนนี้นะครับผมเริ่มทำจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งหน่อยนะครับมันจะทนไหมนะครับโอ้สบายเลยครับก็ว่าโอเคเลยนะครับก็วันนี้ก็เดินผ่านมานะครับก็ถึงน้ำตกนะครับสวยดีนะครับก็มาทำที่นั่งพักนะครับเดี๋ยวหายเหนื่อยเดี๋ยวค่อยไปนะครับ
นี้ก็ทำที่พักเสร็จแล้วก็กำลังมัดอยู่คิดว่าวันนี้มันเย็นแน่นอนครับที่ทำพวกนี้นะครับขึ้นก็จะนอนในเตาที่นะครับปลายหน้านะครับอากาศเย็นครับก็ตรงนี้นะครับเป็นที่ผมทำนะครับไว้ผมนอนหน้าน้ำตกนะครับแล้วก็นี่นะครับที่มาด้วยกันครับก็นอนเปนะครับผมนอนตรงนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆแถวนี้นะครับจะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับดูครับต้นนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะนอนพักสักแป๊บนึงนะครับก็ตอนนี้นะครับก็นอนพักมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับก็จะเก็บของแล้วก็เดินต่อไปนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปโผล่ที่ไหนนะครับต้องระวังด้วยนะครับจะให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึงนะครับตรงนี้นะครับที่ผมนอนนะครับนอนหน้าน้ำตก